รถจักรยานยนต์โฉนดที่ดินด้วยเงื่อนไขง่ายๆไม่ยุ่งยากบริการต้องหัวปราสาทตึกสีเขียวเยื้องธนาคารไทยพาณิชย์ติดเศษให้ทุกคนทุกวันคิดว่าต้นไม้ล้มไปในคิดว่าต้นไม้ล้มไปดีโอ้ยกเขามานี่เลยเสียงดังมากเลยนะเขาคิดว่าต้นไม้ไปดีโอ้ย